สำหรับนัดแล้วเนี่ยหนังสือนอกจากที่จะทำให้นัดมีสมาธิมากขึ้นแล้วสิ่งหนึ่งที่นัดคิดว่ามันสำคัญมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่นัดได้หลังจากที่นัดได้ลงทุนเวลาในการอ่านมันไปเนาะวันนี้นัดก็เลยจะมาแนะนำ5หนังสือดีๆที่นัดคิดว่าทุกคนควรจะต้องอ่านมันจะเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาตัวเองทั้ง5เล่มเลยก็ยังไงมาเริ่มกันตั้งแต่เล่มแรกก็คือเล่มนี้ The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็กเป็นหนังสือที่นัดเพิ่งอ่านจบไปได้ไม่นานเนาะก็เล่มนี้เป็นเล่มที่นัดว่ามันต้องตามากอยู่ในบนเชลฟ์หนังสือด้วยสีด้วยตัวหนังสือต่างๆนัดก็เลยลองหยิบขึ้นมาอ่านดูพออ่านไปได้สักบทหนึ่งนัดก็รู้สึกว่าเนี่ยต้องซื้อแหละเล่มนี้เพราะว่ามันรู้สึกอ่านแล้วฮึกเหิมมากเลยนัดก็เลยตัดสินใจซื้อเล่มนี้มาแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆเป็นหนังสืออีกเล่มที่นัดอยากจะแนะนำให้ทุกคนอ่านมากๆก็ในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความคิดของเราเป็นสำคัญเนาะก็คืออย่าดูถูกตัวเองแล้วก็ให้คอยเตือนตัวเองเสมอว่าตัวเราเนี่ยเก่งกว่าที่เราคิดเยอะแล้วก็อย่าลดคุณค่าของตัวเองแล้วก็อย่าตั้งไว้ว่าคนอื่นเนี่ยมีความสามารถมากกว่าเราเอาในหนังสือก็จะมีแบบว่าแนะนำความคิดของผู้นำว่าผู้นำที่ประสบความสำเร็จเขามีแนวคิดประมาณไหนเขาก็จะมียกตัวอย่างต่างๆเข้ามาให้ในหนังสือเล่มนี้แล้วก็อีกอย่างคือมันมีความเขาเรียกว่าอะไรคือการเล่าเรื่องในหนังสือเนี่ยเป็นการอ่านที่แบบเราสามารถอ่านไปได้เรื่อยๆอ่านไปได้เพลินๆจากบทที่1ไปบทที่2บทที่3เนี่ยก็เลยเป็นอีกเล่มหนึ่งที่นัดอยากจะแนะนำส่วนบทที่นัดชอบมากที่สุดเลยเขาก็จะพูดถึงเรื่องการหาข้ออ้างในชีวิตข้ออ้างเรื่องอายุข้ออ้างเรื่องสุขภาพแล้วก็มีโค้ดหนึ่งจากในหนังสือซึ่งเดี๋ยวนัดจะมาพูดถึงโค้ดต่างๆที่นัดชอบจากในแต่ละหนังสือใน5เล่มเนี้ยก็จะเลือกโค้ดที่นัดคิดว่านัดชอบมาพูดให้ฟังด้วยก็คือส่วนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นคุณค่าที่โลกให้กับเรานั้นถูกกำหนดโดยราคาที่เราติดไว้บนตัวของเราเองมันจริงมากๆเมื่อเรารู้คุณค่าของตัวเราเองเราก็จะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้มากที่สุดแล้วก็พอเราสามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้แล้วเนี่ยคนทั้งโลกก็จะเห็นเองว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนแล้วก็เขาจะเห็นคุณค่าเรามากแค่ไหนแต่ก่อนอื่นอย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้จักคุณค่าของตัวเราเองก่อนเนาะมาต่อกันเล่มที่2อันนี้ชื่อเรื่อง Into the Magic Shopอันนี้เป็นหนังสือเล่มที่นัดอ่านจบไปล่าสุดหมาดๆแล้วก็เป็นเล่มที่นัดแบบชอบมากๆคือเพิ่งซื้อได้ไม่นานแต่ว่าอ่านจบได้แบบเร็วมากแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปอ่านดูเพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับแนว storytelling ก็คือแบบการเล่าเรื่องของผู้เขียนของนักเขียนคนนี้เนาะว่าชีวิตเขาเป็นยังไงผ่านมาอะไรบ้างคือหนังสือเล่มนี้มันจะพูดส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับแนวของ law of attraction ก็คือถ้าใครสนใจด้านนี้หรือว่ากำลังแบบว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็ลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูก็ได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเล่าเรื่องอะเนาะมันก็จะอ่านเพลินๆไปได้เรื่อยๆแล้วก็คือในหนังสือเล่มนี้มันก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการฝึกสมาธิฝึกความคิดให้เราเป็นคนที่แน่นอนมองบวกขึ้นแล้วก็รู้จักการใช้ชีวิตแล้วนอกจากในหนังสือจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ law of attraction แล้วเขาก็จะพูดถึงเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์ก็คือทางสมองแล้วก็หัวใจด้วยก็จะมีแบบศัพท์แพทย์นิดหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าอ่านยากขนาดนั้นก็ยังแบบเข้าใจได้อยู่แล้วก็มันจะเป็นแนวแบบว่าให้บังคับให้กำหนดจิตใจแล้วก็ความคิดของตัวเองเพื่อที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จประมาณนี้แล้วมันก็จะมีบทหนึ่งที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคนเราจะชอบมีเสียงอยู่ในหัวของเราซึ่งเสียงหรือความคิดในหัวของเราทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางด้านลบแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปซึ่งมันไม่ได้ทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากความคิดนั้นๆนึกออกปะคือแบบเสียงในหัวอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับดีเจเขาจะเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับดีเจที่จะคอยแบบพูดซ้ำอยู่ในหัวเราแล้วก็จะเป็นด้านลบๆต่างๆซึ่งมันทำให้เราเสียเวลาไปกับความคิดนั้นในชีวิตเยอะมากๆดังนั้นในหนังสือก็จะเหมือนอยากให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ให้พูดสิ่งดีๆกับตัวเองเหมือนแบบพูดกับตัวเองในหัวอะไรไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบพูดแบบเปล่งเสียงออกมาแต่ว่าแค่พูดกับตัวเองในหัวเปลี่ยนจากดีเจที่พูดเรื่องแย่ๆลบๆให้เป็นดีเจที่พูดแต่เรื่องบวกๆในหัวดีกว่าป
ประมาณนี้คือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่วง BTS ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงของเขาด้วยแล้วก็เลยลองไปฟังเพลงของเขาดูซึ่งมันก็เพราะดีเนาะแล้วก็แบบรู้สึกเป็นหนังสือที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้จริงๆไม่ใช่แค่ว่าคนแต่งเพลงแล้วก็นักร้องอะไรอย่างงี้เนาะก็คือใครก็ตามที่ได้มาอ่านเล่มนี้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็สามารถหาแรงบันดาลใจจากหนังสือเล่มนี้ได้ส่วนโค้ดที่นัทได้จากหนังสือวันนี้เป็นโค้ดที่นัทชอบมากๆจนต้องแบบเอาไปเขียนในสมุดโน้ตตัวเองที่จดพวกโค้ดต่างๆไว้เยอะๆเนาะเพียงเพราะบางอย่างหักพังไม่ได้แปลว่ามันจะพังไปทั้งหมดมันดีมากๆคือทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับความคิดของเราอันนี้ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่จะพูดเกี่ยวกับความคิดของเราด้วยนะคะเล่มนี้เป็นเล่มที่นะอยากแนะนำมากๆสำหรับใครที่แบบชอบอ่านแนว storytelling ก็น่าจะสนใจเล่มนี้มาต่อกันที่เล่มที่3เล่มนี้ก็คือกำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิตเป็นหนังสือเล่มแรกๆที่นัทซื้อมาอ่านแล้วก็เป็นเล่มแรกๆที่หนาขนาดนี้แล้วนัทก็ซื้อมาอ่านคือปกติอย่างที่นัทเคยได้พูดไปว่านัทไม่ชอบอ่านหนังสือหนาๆช่วงแรกๆอะเนาะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงซื้อเล่มนี้มาแต่ว่าก็อ่านจนจบแล้วก็อ่านจบเร็วด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นที่นัทอ่านหนังสือเล่มนี้คือนัทมีข้ออ้างกับตัวเองมากมายที่จะไม่ทำสิ่งต่างๆที่นัทตั้งใจว่าจะทำแล้วก็คิดว่าจะทำมานานมากๆแล้วข้ออ้างเยอะ ก็คือในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึง21เทคนิคที่ทาง Brian Tracy คือคนเขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมาพูดถึงกับเทคนิคต่างๆที่จะทำให้เรากำจัดข้ออ้างที่เราสร้างขึ้นมามากมายในชีวิตของเราออกไปส่วนใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือวินัยในตัวเองสำคัญที่สุดเป็นหลักแกนของหนังสือเล่มนี้ซึ่งการมีวินัยตนเองเนี่ยบางครั้งก็คือการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำเพื่อให้เราบรรลุไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้แล้วเขาก็พูดประมาณว่าการมีวินัยในตนเองเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นเหมือนกับการอดเปรี้ยวไว้กินหวานซึ่งหมายถึงความสามารถของเราที่จะสละความพึงพอใจในระยะสั้นเพื่อผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวในหนังสือก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องวินัยในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตส่วนในเรื่องการทำงานยกตัวอย่างก็เขาก็จะพูดถึงแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการจัดลำดับความสำคัญของงานต่างๆว่าเราควรจะต้องจัดลำดับของความสำคัญของงานต่างๆด้วยเพื่อให้เราทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยแล้วก็เคยแนะนำไปในวิดีโอนัดเมื่อแบบประมาณปีที่แล้วได้มั้งว่าอันนี้นะก็เอานำมาปรับใช้ในชีวิตตัวเองเหมือนกันหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้นะก็แล้วทุกวันนี้นะก็ยังใช้อยู่ว่าอันไหนมันสำคัญมากที่สุดนะก็จะเริ่มทำจากสิ่งนั้นก่อนซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนังสือหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้จริงๆส่วนอันนี้มันไม่ใช่โค้ดแบบสั้นๆที่เขาเขียนไว้หนังสือแต่ว่าจะเป็นแบบย่อหน้าหนึ่งของที่เขาได้เขียนไว้เนาะก็จะพูดประมาณว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะสร้างนิสัยในการทำสิ่งต่างๆที่คนล้มเหลวไม่ชอบทำแล้วเขาก็อธิบายต่อว่าแล้วสิ่งเหล่านั้นคืออะไรปรากฏว่าสิ่งที่คน2ประเภทนี้ไม่ชอบทำเหมือนกันก็คือสิ่งเดียวกันคือคน2ประเภทนี้ไม่ชอบทำสิ่งเดียวกันแต่สิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จทำก็คือจะอดทนทำสิ่งนั้นเพราะเขารู้ว่าสิ่งนั้นอะคือสิ่งที่เขาจะต้องทำเพื่อที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นและได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตอันนี้เป็นแบบเป็นย่อหน้าที่ไม่ยาวมากแต่ว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จมันก็คือความอดทนที่จะทำในสิ่งที่เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้จะพาเราไปสู่ความสำเร็จเนาะก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองไปอ่านดูนะคะมาต่อกันที่เล่มที่4เล่มนี้ก็คือแด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิตอันนี้เป็นหนังสือแบบเล่มแรกเลยอะเล่มแรกๆที่นัทแบบตั้งใจอ่านแล้วก็ทำให้นัทเข้ามาสู่การอ่านหนังสือต่างๆมากมายจนถึงทุกวันนี้เพราะว่า1คือมันเป็นเนื้อหาที่ตรงกับจังหวะชีวิตในช่วงนั้นแล้วก็2คือมันบางมันไม่หนามากแล้วก็เลยสามารถอ่านเล่มนี้จบได้เร็วแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยก็เป็นอีกหนังสือที่แบบเหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่ตั้งใจมานานแล้วแต่ว่าก็คือกลัวไม่กล้าเริ่มทำสักทีในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะบอกให้เราลงมือทำสักทีอย่ามัวแต่คิดเพราะว่าคนส่วนใหญ่หลายๆคนจะชอบบอกกับตัวเองว่าต้องวางแผนแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแล้วถ้าแผนของเราอ่ะดูไม่เพอร์เฟกต์ดูไม่สมบูรณ์แบบเขาก็จะไม่เริ่มลงมือทำจนกว่าแผนนั้นอ่ะจะเพอร์เฟกต์ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ
การที่เราเริ่มลงมือทำก่อนอะมันจะสามารถทำให้เราต่อจุดได้แล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆที่เราจะต้องทำในสิ่งนั้นที่เราอยากจะทำอย่างเช่นเขาได้พูดถึงสตีฟ จ็อบส์ที่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้สตีฟ จ็อบส์พูดว่าเราไม่อาจมองอนาคตล่วงหน้าและเชื่อมจุดเข้าด้วยกันได้สิ่งที่ทำได้มีแค่จับมาเชื่อมโยงกันทีหลังแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อันนี้ไม่ใช่ของสตีฟ จ็อบส์แต่ว่าเขาเขียนว่าการเตรียมตัวคือการเตรียมเงื่อนไขที่จำเป็นให้พร้อมแต่จริงๆแล้วถ้าไม่เริ่มลงมือทำคุณก็จะไม่รู้ว่าสิ่งไหนจำเป็นซึ่งมันก็จริงมากๆคือบางทีเราวางแพลนไว้เยอะมากๆเลยว่าจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่เราก็อาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดจนกระทั่งเราลงมือทำในหนังสือก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วยเพื่อที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จและเขาก็ได้แนะนำว่า2ชั่วโมงแรกคือ2ชั่วโมงที่ดีที่สุดหลังจากที่เราตื่นนอนเหมาะกับการจะทำอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่นัทเคยนำมาแนะนำเหมือนกันกับทุกคนแล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองจริงๆเหมือนกันแต่ว่าเอาจริงๆตอนนี้นะก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาได้พูดเรื่องนี้ไว้นะว่าต้องกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่านั้นไม่ได้ใช้วิธีนี้นานแล้วเหมือนกันแล้วก็ลืมไปเลยแล้วมันก็จริงๆมันก็สำหรับส่วนตัวนะก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างถูกนะ2ชั่วโมงแรกคือ2ชั่วโมงที่เราจะต้องแบบเต็มที่สุดๆทำงานที่มันต้องใช้ความคิดเพราะช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่สมองปลอดโปร่งมากทำให้แบบมีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาเยอะแยะมากมายก็ต้องกลับไปปรับใช้ดูส่วนโค้ดหลังจากหนังสือเล่มนี้ที่นัทชอบมากๆก็คือแค่นำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคุณก็แพ้แล้วเพราะคนที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอกเขาพยายามจะเป็นคนอื่นต่างหากชอบมากคือมันจริงมากๆดังนั้นพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองหรือ the best version of yourselfอย่าพยายามที่จะไปเป็นคนอื่นแต่ให้พยายามเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองเนาะมาถึงเล่มที่5เล่มสุดท้ายแล้วเล่มนี้ก็คือ I decided to live as myself เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เคยมีคนอยากให้รีวิวหนังสือเนาะแต่ว่านัทก็ไม่ได้ทำสักทีเป็นอีกเล่มที่เป็นเกี่ยวกับแนว storytelling ก็คือเขาจะพูดเกี่ยวกับชีวิตของนักเขียนคนนี้แหละแล้วก็ภายในหนังสือคือมันน่าอ่านมากทุกคนมันจะมีแบบรูปภาพมีสีสันต่างๆแล้วก็แต่ละหน้าจะไม่มีตัวหนังสือเยอะมากเท่าไหร่เหมือนกับที่นัทให้ดูไปเมื่อก่อนๆนี้เนาะคือในหนังสือเขาก็จะแบ่งเป็นแบบ to do list ในการใช้ชีวิตต่างๆซึ่งมีทั้งการเข้าสังคมการที่แบบทำงานการใช้ชีวิตการอะไรต่างๆคือนัทรู้สึกว่าบางทีเราจะได้เห็นคนเยอะแยะมากมายในสังคมของเราการที่เขาเป็นแบบนู้นแบบนี้แล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จเหมือนเขาบ้างแต่ว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเองทุกคนมีเงื่อนไขชีวิตของตัวเองแล้วก็ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองที่แตกต่างกันไปดังนั้นในหนังสือก็จะพูดถึงเรื่องการอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็ในโลกเนี้ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกดังนั้นก็ให้ใช้ชีวิตของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดทำเต็มที่ในสิ่งที่เราต้องการอย่าเอาบรรทัดฐานสังคมมาตัดสินว่าตัวเรามีคุณค่าหรือเปล่าหรือว่าเราไปถึงบรรทัดฐานของสังคมที่เขาตั้งไว้หรือยังซึ่งจริงๆแล้วบรรทัดฐานที่สังคมได้ตั้งไว้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดแต่การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยขึ้นกับชีวิตแล้วก็เป้าหมายที่เราตั้งไว้เองด้วยไม่ใช่การที่เราจะต้องไปทำให้ถึงเป้าหมายที่สังคมตั้งไว้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำอาชีพที่คนอื่นหรือสังคมคิดว่ามันคืออาชีพที่มีคุณค่าคือทุกอาชีพมีคุณค่าหมดทุกอาชีพที่สุจริตมีคุณค่าหมดแล้วก็อย่าหลงลืมคุณค่าในตัวเองด้วยก็จบกันไปแล้วกับ5หนังสือที่นะอยากจะมาแนะนำทุกคนจริงๆอย่างที่ทุกคนได้ฟังไปก็คือในหนังสือ5เล่มนี้มี1อย่างที่มันคล้ายๆกันทุกคนเดาไหมว่ามันคืออะไรมันคือการที่เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจากที่นัทอ่านมา5เล่มเนี่ยทุกเล่มจะพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหมดเลยซึ่งมันนัทคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตที่เราควรจะไปโฟกัสด้วยแล้วก็เราไม่ควรเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครจริงๆเพราะว่าทุกๆคนมีชีวิตของตัวเองทุกๆคนเป็นตัวของตัวเองไม่มีใครเหมือนเราแล้วก็เราไม่เหมือนใครดังนั้นในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนัทก็เลยอยากจะให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้วก็อีกอย่างที่นัทอยากจะฝากไว้เลยก็คือหนังสือทุกเล่มมันมีประโยชน์หมด
มีคุณค่าหมดแต่ว่าถ้าเราอ่านแล้วเราไม่นำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเราเองเนี่ยมันจะไม่มีค่าอะไรเลยแล้วก็เงินเราก็จะเสียไปสูญเปล่ากับการซื้อหนังสือพวกนี้มาอ่านเนาะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการอ่านและนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองนะคะยังไงนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ได้เข้ามาดูในวันนี้เนาะนะตั้งใจทำคลิปนี้มากๆแล้วก็อยากให้หนังสือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองไปสู่ best version of ourselves แล้วก็เป็นตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเราเองแล้วก็นั่นแหละอยากให้คอมมูนิตี้ของเราดีๆขึ้นไปนะจะพยายามทำคอนเทนต์ประมาณนี้ที่แบบสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้จริงๆแล้วก็มาแชร์สิ่งต่างๆที่ดีๆให้กับคอมมูนิตี้ของเราในช่องของนัทก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะน่าจะได้รู้ว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนจริงๆยังไงก็ถ้าใครมีหนังสือที่อยากจะมาแนะนำจะเป็นแนวไหนก็ตามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เผื่อจะมีเพื่อนๆในคอมมูนิตี้มาอ่านแล้วก็จะได้ลองเอาไปใช้ลองเอาไปซื้ออ่านดูแล้วตัวนั้นเองก็จะได้มีคำแนะนำในการเลือกหนังสือดีๆขึ้นไปอีกนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย